ต้องมาตรฐานเกินเอากล้วยมากล้วยอ๋อหน้าอะไรเนาะแฮมไก่ทูน่าที่เขาจะใช้เม็ดละเลยแต่นี้แฮมไก่ทูน่าเม็ดมะม่วงนะคะที่คงม่วงมีงานด้วยนะเขามีงานว่ายน้ำมีงานว่ายน้ำข้ามทะเลไอ้ข้ามเกาะไม่ใช่ไตรกีฬางานโอเชียนแมนหอมจังนมน้ำตาลปกติเลยนะคะต้องมือถือถ่าย
น่าผัดรวมค่ะทูน่าผัดรวมมีซอสแต่มีมายองเนสแล้วก็มีอะไรอีกนะที่มันอร่อยเนื้อมันจะเด้งมาก จะหนึ่งทำตอนเช้าหรือเปล่า มีไปถึงร้านทำถึงร้านไม่เป็นแบบนี้ ไม่ค่ะให้เก่งก็ได้คือมายองเนสนี่ผสมเองไหมผสมสูตรเองนะครับ ไม่ค่ะกล่องเดียวหน้าตาดูดีแต่กลิ่นอาจจะไม่ค่อยโสภาใช่ก็ถามว่างั้นแหละนี่เอามาลองเปิดตลาดดูก่อน